หนึ่งผลงานเพลงซาซาครับผมในรอบนี้นะครับผมก่อนสีว่างไม่ให้ทั้งสาวหมอลำนะครับผมของมันของขวัญเป็นของขวัญนะครับผมฝากตอนพี่น้องชาวบ้านกรุงมาแรงเฮามัสฟุดสุขคนกันแล้วกันครับซอยทองเส้นนี้เก็บเงิน3 ปีจึงได้ซื้อมาเก็บไว้เพื่อเป็นของมันผู้สาวฮอดวันสัญญาลางานกลับมาบ้านเฮาน้ำตาพังยาวหูข่าวว่าน้องแต่งงานหัวใจสถานอายมาบ่ทันใจเจ้าสัญญาหาเขาจบตอนน้องเขาพาควันอายคือน้ำตาเข้ามาเป็นแขกช่วยงานซอยที่เตรียมมันออกมาเป็นของขวัญแทนใจถ้าบอกกล้าใส่เก็บไว้ให้ลูกเด้อลาบาดข่าวใหญ่มาบอกว่าคุณลุงมอบให้อายเสียหักแล้วอย่าให้เสียความตั้งใจยิ้มรับความหวังคนไทยก่อนลาใจไปชั่วชีวิตซอยทองเส้นนี้บ่มีสิทธิ์เป็นของมันมองเป็นของขวัญช่วยงานแล้วเอ้ยสินี้กระเป๋า1 ใบกลับไปสู่งานอีกทีจากบ้านวันนี้ไอ้บ่มีน้องเยืนสอทาปกติเพลงนี้แหละเพลงนี้สิร้องก่อนขึ้นเวทีแต่ว่ามือนี้มาซาก็เลยมาลองทั้งเวทีนะครับซอยทองเส้นนี้บ่มีสิทธิ์เป็นของมันมองเป็นของขวัญช่วยงานแล้วเอ้ยสินี้กระเป๋า1 ใบกลับไปสู่งานอีกทีจากบ้านวันนี้อายบ่มีน้องยืนสอทานะครับผมเสียงประมือสวดๆนะครับไผ่ตบมือนะครับผมขอให้ถือเลขงวด